ทุกคำถามที่ถามไพ่คือตัวบอกสภาวะและความต้องการจริงไหมมันเลยทำให้เราแค่ใช้หน้าไพ่หรือเรื่องราวหรือสัญลักษณ์หรือภาพไพ่ตอบให้ตรงกับคำถามที่เขาต้องการมันเคียงไปที่เขาถามนั่นเองมันเลยง่ายไหมเข้าใจยังทำไมเรียนไพ่แล้วมันง่ายเพราะวงการไพ่สร้างกระแสถามมากูตอบได้แต่มึงไม่ถามมาจะให้กูตอบอะไรเข้าใจยังเปิดไพ่ยิปซีถ้าไม่มีคำถามเปิดไพ่ออราเคิลถ้าไม่มีคำถามเปิดไพ่เทพถ้าไม่มีคำถามก็ไม่รู้จะตอบพี่อะไรเหมือนกันนะตอบไม่ได้มันคือความจริงไหมต่อให้เก่งแค่ไหนเถอะถ้าไม่มีคำถามมาคุณก็ตอบไม่ได้แสดงว่าวันเดือนปีเกิดมันตอบที่มันตอบกันมาทุกวันที่มันแม่นๆกันมันไม่มีคำถามจริงไหมรู้ใช่ไหมเวลาดูดวงด้วยวันเดือนปีเกิดเลยต่างไม่ได้มีคำถามเลยนะแต่เขาก็ยังทายกันได้เพราะเขามีคำพูดนำการเกิดการหวานจริงไหมทำไมหมอดูไพ่ไม่เอามา2 อย่างมาประกอบกันบ้างนะเข้าใจไหมแต่หมอดูไพ่มันง่ายตรงไหนรู้ไหมเวลาเขาสร้างคำถามมาเขามีโฟกัสอยู่แล้วใช่ไหมว่าควรจะดึงภาพเนี้ยไพ่ใบเนี้ยเอามาใส่ในคำถามเขายังไงจริงไหมเพื่อเป็นคำตอบเวลามันโฟกัสให้อย่างนี้รู้สึกว่าง่ายไหมโคตรง่ายเลยนะสมมติว่ามีเพื่อนชวนมาลงทุนเป็นยังไงบ้างระวังความโลภจะทำให้ผิดพลาดล้มเหลวนะเพราะชื่อเกตเฮลประตูนรกอย่าโลภมากดังนั้นทำอะไรอย่าโลภอย่าฟังความคำเดียวถ้าจะทำทุกอย่างศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนลงทุนได้ไหมธุรกรรมสัญญาทุกอย่างจะต้องอะไรตรวจสอบรอบคอบได้ไหมอย่าคิดตัวเองแล้วอย่าไว้ใจใครง่ายๆได้ไหมเข้าใจเหตุผลยังแสดงว่าเวลารู้คำถามเป็นไงบ้างเข้าทางหมอดูไพ่เลยฉันทายได้ง่ายขึ้นมาทันทีเลยเขาชี้นเพราะคำถามชี้นำคำตอบคำถามเปิดเผยสภาวะคือความต้องการคำถามเปิดเผยสภาวะและในภาวะที่ต้องการนั้นมันสามารถบอกสถานะได้ไหมระดับไหนเนี่ยเพื่อนร่วมหุ้นน่ะจะบอกว่าจะไปเปิดร้านอาหารร่วมหุ้นเงินคนละ300,000 500,000แสดงว่าเป็นแค่ร้านอาหารเล็กๆเข้าใจไหมแต่ถ้ารวมคนละ2-3 ล้านน่ะเป็นสวนอาหารแล้วจริงไหมแสดงว่าสถานะเขาเป็นไงบ้างฐานะที่คนจะมีเงินเพื่อนคนหนึ่งนะครับแล้วคิดดูนะพี่ถ้าเขาบอกว่าถามว่าจะร่วมหุ้นลงทุนเปิดสวนอาหารน่ะคนละ3 ล้าน 5 ล้านรู้ไหมเขามาถามที่แล้วเขามีเงินไหมมีแสดงว่าคนนี้มีเงินสดติดตัวอยู่2-3 ล้านน่ะฐานะเป็นไงบ้างก็ระดับปานกลางแล้วนะแต่ถ้าบางคนล่ะเนี่ยเพื่อนมาร่วมหุ้นคนละ50,000เปิดร้านอาหารพี่คิดว่าจะเหมาะไหมอะไรไหมเพราะถ้าตีหนูต่างจะได้หนูไปขอกู้บอกฐานะได้ไหมแสดงว่าอะไรรู้ไหมคำถามเขาถ้าวิจัยคำถามให้ดีนะจะเข้าใจสภาวะและจะเข้าใจสถานะจริงไหมเรื่องง่ายไหมถ้าถามในที่นี้ไอ้คำว่า50,000อาจจะมาจากการกู้มาก็ได้ใช่ถูกต้องโลภไหมจากกู้มาลงทุนคิดว่ากู้มาได้คุ้มค่าแสดงว่าเสียดอก2 ทางเพราะเวลาเงินลงทุนก็มีความเสี่ยงมันอีกก็เสียโอกาสกับดอกที่ต้องเอามาดังนั้นอารมณ์จริงของคนเป็นอย่างนี้ฟังไว้ใหม่นะไพ่เขาสร้างวิธีการพิเศษให้พวกพี่แล้วคือลูกค้าอยากจะเปิดต้องอธิษฐานแล้วถามดังนั้นทุกคำถามของลูกค้ามันเอามาหนุนนำด้วยตัวยืนจุดยืนของตัวลูกค้าโดยตรงเลยนะว่าสภาวะเขากำลังต้องการสภาวะหรือความต้องการฟังไว้เลยนะสภาวะคือความต้องการสภาวะคือความเป็นอยู่ทางด้านอารมณ์หรือความคิดแต่สถานะเป็นจุดยืนของร่างกายและชีวิตเป็นการสอนที่ชิลมากชีวิต
ต่างจากคอร์สคอร์สแรกเลยที่เปิดสอนเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมไม่ต้องไปกวนตีนใคร สบายใจ อาจารย์ถามนิดนึงช่วงแรกอาจารย์บอกว่าพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุเรามองตรงจุดไหน เป็นความเลินเล่อความประมาทใช่ไหม ภาพเป็นนี้คือความประมาท อืม ความไม่รอบคอบ อืม ความลุ่มหลงความหลงแปลว่าเกินพอดี อืม สมมติตีนหนักอะขับรถเร็วได้ไหม ขับเร็ว ประมาทไหมเกินพอดีได้ไหม อ่าหรือ มัน จะขับแซงแข่งกับเขา ถูก ก็อุบัติเหตุได้ถูกไหม ถูกต้อง โอเค พี่ครับ คิดว่าฉันเดินไวแต่พื้นมันลื่นก็ยังประมาทเจอน้ำปื้ดทีเดียวก็คนจำบาง อืม ดังนั้นฟังไว้ก่อนนะทำอะไรอย่างไพ่เมนี่คืออะไรรู้ไหมการขาดสติ เพราะการไม่มีสติทำอะไรก็แล้วแต่ผิดพลาดและล้มเหลวได้ง่ายนี่ต่างหากที่อยากจะให้มอง นี่ต่างหากที่ให้มอง ดังนั้นถึงต้องบอกพวกพี่ไว้ก่อนนะครับว่า พี่ครับ จริง ๆ แล้วนะโชคไม่ได้หวงในการที่สอนไพ่พวกนี้นะแต่สิ่งหนึ่งที่โชคจะสอนให้พี่เคยรู้ไหมโชคต้องการสอนให้พี่เป็นครูสอนไพ่กีตาร์กัน เพราะอีกแค่คอร์ส2คอร์สนะครับ โชคก็อาจจะเลิกสอนหรือไม่ถ้าเปิดสอนทีก็เปิดสอนฟรีไปเลย เพราะอะไรไหมครับ มันไม่ได้ทำให้โชค รวยขึ้นหรอกแล้วโชคก็ไม่ได้มาสนใจกับมันอยู่แล้ว ก็รู้อยู่ว่าโชคไม่ได้มาทางนั้นสายไพ่จ๋าๆเข้าใจไหมแต่โชคแค่รู้สึกว่าลองเปิดมุมมองใหม่ๆดูบ้างสิแล้วพี่จะเรียนไพ่ได้สนุกขึ้น แล้วพี่จะอ่านไพ่ได้ลึกขึ้น แล้วพี่จะพยากรณ์ลูกค้าได้ เก่งขึ้น ก็ตั้งใจไว้ว่าปีหน้าไปหรืออะไรไปนะครับ ถ้ามีความพร้อมถ้ามีต่างนะครับ หรือนานๆไปนะครับ ก็อาจจะเปิดสอนฟรีหรือถ้าฟรีแล้วไอ้ค่าอาจจะคิดต่ำๆเพราะปลุกกระแสวงการใหม่อีกรอบนะปลุกให้รู้สึกว่ากูไม่ได้มาเพราะความโลภแต่กูมาเพราะความกวนตีนพวกมึงนั่นแหละแค่นั้นเองแม่ก็พี่เข้าใจไหมพี่นั่งฟังโชคแค่ชั่วโมงแรกเห็นไหมโชคสรุปชั้นสูงให้แล้วนะพี่เรียนมาเป็นคอร์สพี่ก็ไม่ได้ฟังสรุปอย่างนี้นะเพราะก็ไม่มีใครมาเข้าใจแล้วเขาจะตกผลึกในรูปแบบอย่างนี้หรอกแต่สิ่งที่โชคต้องการจะบอกพี่เห็นไหมสุดท้ายแล้วอ่ะไพ่ไพ่ทุกประเภททายง่ายเพราะมีคำถามแต่จงเอา3เหลี่ยมแทงกลับไปเห็นตัวลูกค้าปุ๊บรู้คำถามปั๊บปรับสภาวะเขาให้ได้รู้สภาวะให้ได้เข้าใจไหมแล้วอ่านสภาวะพิจารณาสภาวะก็พอประเมินอะไรได้บ้างจุดยืนได้ไหมพี่เรียกว่าสถานะได้ไหมแล้วคราวนี้แหละก็ถามต่อทำมานานยังเริ่มมาแค่ไหนก็เริ่มเข้าใจเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเข้าใจเหตุผลยังขีดใต้พีระมิดนะครับขีดเส้นคำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอีกนิดหนึ่ง ไฮไลท์ ไม่ครับขีดสมมติได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วขีดเส้น มันจะมีคำใต้นี่อีกประโยคหนึ่งจุดยืนของชีวิตที่ประกอบไปด้วยคนเวลาและสถานที่พี่รู้ไหมคำสุดท้ายเนี้ยคนเวลาและสถานที่เนี้ยคือหัวใจของดวงนะคือหัวใจของดวงรู้ไหมครับคือหัวใจของดวงยามคือหัวใจของศาสตร์ทุกศาสตร์เลยนะเพราะทุกคนนะครับไม่ว่าจะสัมพันธ์กันด้วยเรื่องใดเหมือนพี่อ่ะมาเจอกันณเวลานี้สิ่งแวดล้อมนี้คือสถานที่เนี้ยเห็นไหมคนเวลาและสถานที่ทุกอย่างแปรผันกันอยู่เสมอดังนั้นแต่ละวันเวลาที่ผ่านกันอารมณ์สภาวะความเข้าใจความคิดความรู้สึกก็จะแตกต่างกันไปเสมอดังนั้นเข้าใจจุดยืนนี้ให้ได้เพราะจุดยืนเนี้ยถ้าเป็นลูกค้าเราเรียกว่ากระแสถ้าทำธุรกิจมันจะมีคำว่ากระแสธุรกิจจริงไหมกระแสเศรษฐกิจก็เหมือนดวงเมืองนะ
สภาวะเศรษฐกิจสภาวะค่าครองชีพสภาวะการคงอยู่ความเป็นจริงที่สุดของชีวิตที่เป็นปัจจุบันเสมออันนี้ลึกนะเพราะนี่คือเราเรียกว่าภาคดวงยามเลยนะที่มันแปลว่าณความจริงขนาดนี้พี่รู้ไหมทำไมต้องให้ข้อนี้เรารู้ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเป็นยังไงแล้วจริงไหมเอาใหม่นะครับเข้าใจตัวลูกค้าจากคำถามประเมินสภาวะจากคำถามได้ไหมเข้าใจสถานะจากคำถามที่เราประเมินออกมาได้ไหมแล้วรู้แล้วก็ถามหรือถ้ายังไม่รู้หรือถ้าคำถามมันเคลียร์ก็รู้เลยว่าอ๋อเพิ่งเริ่มต้นปัญหาหรือเกิดขึ้นไปแล้วหรือกำลังจะบานปลายได้ใช่ไหมแต่ตรงนั้นยังไม่สำคัญเท่าไหร่รู้ไหมกระแสจริงรองรับเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นเราเรียกว่าดวงคนเป็นจุลภาคแต่กระแสเศรษฐกิจเป็นมหาภาคคนเวลาสถานที่นั้นเราเรียกว่ามหาภาคแต่พีระมิดทั้งหมดนะครับเราเรียกว่าจุลภาคที่ครับนึกภาพใหม่นะเขาบอกว่าจะร่วมหุ้นกับเพื่อนไปลงทุนธุรกิจแต่ไพ่มันบอกว่าสมมติมันได้ไพ่ดีอ่ะหรือเป็นไพ่พระพิฆเนศก็ได้มันบอกว่าไพ่ดีเข้าใจไหมแต่เศรษฐกิจแย่มากแล้วธุรกิจนี้ไม่เหมาะสมอ่ะก็อย่าแนะนำบอกว่าไพ่ดีไม่ควรทำนะบอกเลยว่ากว่าจะสำเร็จต้องเหนื่อยและทุ่มเทกับมันมากคุณพร้อมแค่ไหนถ้าเป็นพี่ว่ารอดูสถานการณ์อีกนิดหนึ่งก่อนดีกว่าไหมให้อะไรหลายๆอย่างมันขี้ขายตอนนี้มันอึมครึมไหมจะเลือกตั้งแหละไม่เลือกตั้งแหละจะอย่างเงี้ยจริงไหมแสดงว่าอะไรรู้ไหมสุดท้ายไพ่เป็นตัวบอกถึงจุดยืนของคนที่เรียกว่าจุลภาคเท่านั้นนะแต่คนนี้ยังอยู่ในคำว่าเศรษฐกิจที่เป็นมหาภาคอยู่ไหมกระแสเศรษฐกิจกระแสบ้านกระแสเมืองกระแสสังคมหรือสมมุติตอนนี้ที่นครศรีธรรมราชน้ำท่วมใช่ไหมครับพี่จะไปซื้อที่สร้างโครงการหมู่บ้านที่คุณพิมพ์อะไรต่างตรงนั้นนะครับทางไปสุราษฎร์นะครับ แต่น้ำมันท่วมแล้วท่วมหนักด้วยแล้วถามว่าไพ่บอกว่าไพ่ใบดีขึ้นมาถึงจุลภาพความคิดคุณดีคุณเตรียมความพร้อมคุณมีเงินคุณมีความพร้อมแต่สถานการณ์กับชีวิตจริงเป็นไงบ้างไม่ได้เหมาะสมอีกข้อหนึ่งที่หมอดูไพ่ขาดคืออะไรรู้ไหมเวลาอ่านหน้าไพ่เห็นหน้าไพ่ออกมาดีเร็วกว่าลูกค้ายังไงแล้วนั่นคือคำตอบสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะเพราะคำตอบที่ดีที่สุดคือต้องประเมินกับชีวิตจริงของสถานการณ์ในอาชีพและจุดยืนคนคนนั้นด้วยว่าเป็นอย่างไรจริงไหมข้อนี้คือบางครั้งถ้าดวงคุณความสามารถคุณความพร้อมคุณมันดีในตัวคุณจริงแต่ในสิ่งที่คุณจะทำนั้นมันไม่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจนะกับโอกาสนะกับจังหวะนะคุณจะฝืนเลยถ้าสำเร็จก็เหนื่อยมากแต่โอกาสล้มเหลวง่ายนะต้องระวังให้ดีอันนี้ต้องคิดให้ดีด้วยนะการอ่านไพ่นะครับเห็นไหมถ้าเรามองให้ดีนะครับมันมีหลายมิติออกมาแสดงว่าจุลภาพก็ต้องอ่านแต่จะแนะนำวางแผนคิดอะไรด้วยก็ต้องมองมหาภาคไว้ด้วยสมมุติเรารู้ว่าน้ำท่วมอยุธยาตอนปี54แล้วใช่ไหมแต่ยังไม่มากรุงเทพเนี่ยฉันจะเปิดร้านแถวรังสิตเปิดร้านขายเสื้อผ้าไปเช่าที่ไว้แล้วเป็นยังไงบ้างแต่รู้อยู่แล้วว่าน้ำมันท่วมอยุธยายังไงก็จะไหลมาท่วมแถวรังสิตแน่ๆเพราะดอนเมืองมันยังท่วมเลยที่นี่มันยังท่วมเลยนึกภาพออกไหมแล้วถามว่าดูดวงไปแล้วเดือน2 เดือนอุ้ยเปิดได้อะไรได้นะทำเป็นสัญญาได้ดีนะครับแต่ลืมไปหรือเปล่าเวลามันท่วมถึงร้านคุณไม่ท่วมแต่คุณก็เจ๊งอยู่ดีจริงไหมแสดงว่าการดูดวงพี่ต้องมองอะไรด้วยภาพรวมเข้าใจยังอย่าโกรธโชคนะหน้าไพ่ไม่ได้บอกภาพรวมนะแต่ภาพรวมนี้มันอยู่ที่ตัวหมอดูได้รู้เองจริงไหมว่าณตอนนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองสภาวะสิ่งแวดล้อมอุทกภัยวาตภัยภัยพิบัติธรรมชาติเป็นยังไงบ้างจริงไหม
กระแสโลกระบาดการท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างมันมีผลไหมนี่คือขีดจำกัดของไพ่เข้าใจยังไพ่ไม่ได้เบอร์ออกแต่หมอดูไพ่จะเก่งตรงไหนรู้ไหมเวลาหวยออกแล้วกูทายได้หมดนี่มันเป็นอย่างนี้แล้วตอนมึงทายไหมกูลืมแต่จริงมันทายได้นะ ก็ครับเก่งครับก็เท่านั้นแหละเข้าใจเหตุผลยังเราต้องวิเคราะห์แล้วมองให้ลึกเมื่อเราวิเคราะห์แล้วมองได้ลึกเราจะมองทุกอย่างได้ละเอียดมากคำพยากรณ์เราจะคมและลงลึกไปถึงก้นบึ้งของความรู้สึกและลงลึกไปถึงความจริงที่เขาจะทำได้การเรียนไพ่กับโชคจะไม่สอนให้ปรับทุกข์แล้วร่วมทุกข์กับเขานะทำไมกูต้องรับรู้ทุกข์มึงจะเป็นจะตายด้วยมึงออกไปกูยังต้องมานั่งทุกข์กับมึงอีกแล้วมึงจะรอดไหมน่าเบื่อนึกออกใช่ไหมครับแต่ถ้าอะไรรู้ไหมถ้าเราปรับสุขล่ะเรารู้ถ้าเขาทำตามที่เราแนะนำได้มันจะต้องดีขึ้นแน่ๆจริงไหมแสดงว่าเราได้แค่เอาใจช่วยภาวนาเขาว่าขอให้เขาทำและได้ดีอย่างที่เขาปรารถนาได้ไหมแค่นั้นเองจริงๆแสดงว่าปรับทุกข์ในตอนต้นแต่สุดท้ายต้องจบด้วยปรับสุขชี้นำทางออกให้ได้เหมือนกันต่อไปนี้ทุกครั้งเวลาโชคเรียกพี่ทายต้องเกิดสภาวะแล้วก็เข้าทายแล้วสุดท้ายอันไหนมีปัญหาก็ต้องชี้นำทางออกให้ด้วยอย่าเป็นชี้นำทางออกแค่ดวงนะปล่อยปลาไหว้พระสะเดาะเคราะห์สวดมนต์นั่งสมาธินอนลงถวายพระไม่เอานะเพราะมันแก้ได้แค่สภาวะแต่สถานะกลับมาก็ยังอยู่ในความเป็นจริงจริงไหมเอามาใช้บ้างแค่รู้สึกว่าสภาวะจิตเขาตกมากแต่สุดท้ายเมื่อปรับสภาวะจิตให้เข้มแข็งกลับมาได้ก็ต้องมาสู่จุดยืนแห่งสถานะจริงนะวิธีการจริงก็ต้องแนะนำไปด้วยแต่สภาวะจิตถ้าตกก็ต้องเอาวิธีความเชื่อเอามาเพราะความเชื่อเป็นยาพาราเขาแม่งรักษาได้ทุกโรคนึกภาพออกไหมแต่รักษาอาการขาหักก็ไม่ได้แต่มันทำให้หายปวดพอได้พอนึกภาพออกไหมปวดท้องถ้าปวดท้องก็กินไปคืออาศัยแค่ผลข้างเคียงหวานๆแต่ไม่รักษาอาการปวดท้องฤทธิ์สีดวงนิ้วเคล็ดมันอาศัยความข้างเคียงคือรักษาอาการปวดแต่ไม่ได้แปลว่ารักษาได้หายด้วยตัวของมันเองนะและที่สำคัญไพ่คือความเชื่อแต่ชีวิตคือความจริงศาสตร์พยากรณ์ทุกศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งความเชื่อใช้ความเชื่อเป็นกุศโลบายในความตั้งมั่นที่จะดำเนินชีวิตแต่การดำเนินชีวิตต้องมีสติบนพื้นฐานของความจริงจำคำนี้เอาไว้ให้ดีนะอย่าให้ลูกค้าโง่งมงายงี่เง่าไปตามศาสตร์ที่เราได้เรียนมาแต่จงให้สติลูกค้าเอาไปต่อยอดในการคิดในการวางแผนจังหวะชีวิตที่ดีของตัวเองให้ได้อันนี้สำคัญมากๆต้องระวังให้ดีดังนั้นสิ่งหนึ่งอย่าเชื่อว่าดวงแม่นขอโทษนะครับต้องพูดอย่างนี้เลยนะถ้าพี่เชื่อว่าดวงแม่นถ้ามันแม่นดีได้มันก็ต้องแม่นร้ายได้จริงไหมถ้ามันบอกว่าเราจะต้องเกิดอุบัติเหตุหรือต้องสูญเสียถามลูกค้าบ้างสิเขาอยากให้เกิดเหรอแต่เวลาแม่นดีเป็นไงบ้างเวลาของชมพี่เก่งนี่เป็นไงบ้างพี่รู้สึกดีไหมแต่ถ้าพี่หลงดีได้พี่ก็ต้องหลงแม่นร้ายด้วยนะใช่ไหมอย่าเชื่อว่าดวงแม่นดวงดีมันบอกว่าจะได้ถ้าไม่เตรียมพร้อมก็ไม่ได้จริงไหมดวงร้ายมันบอกว่าจะเสียถ้าไม่ประมาทพลั้งพลาดมันก็ไม่เสียจริงไหมจริงนะแสดงว่ามันก็ไม่ได้ร้ายอย่างที่ดวงบอกแสดงว่าเมื่อไม่ได้เกิดตามที่ดวงบอกก็แปลว่าไม่แม่นเลยเห็นไหมสิ่งที่ต้องการจะบอกพี่อันดับแรกเลยคืออะไรรู้ไหมฟังไว้เลยนะดวงดีก็เป็นปัญหานะปัญหาคือทำยังไงให้ได้ดีตามที่ดวงบอกจริงไหมดวงบอกว่าจะได้ดีมันไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆแล้วได้ดีนะเราต้องเตรียมอะไรด้วยเตรียมความพร้อมที่จะได้ดีในเรื่องนั้นๆให้พร้อมด้วยจริงไหมดวงร้ายมันไม่ได้บอกว่าจะร้ายนะ
ถ้าเราเตรียมตั้งรับไม่ให้ร้ายมันเกิดมันก็ไม่ได้ร้ายจริงไหมแต่ถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความประมาทเหมือนเดิมมันจะร้ายไปตามที่ดวงบอกแสดงว่าดวงดีทำยังไงให้ได้ดีดวงร้ายทำยังไงไม่ให้ร้ายแสดงว่าดวงดีก็เป็นปัญหาไหมก็ต้องสรรสร้างด้วยจริงไหมดวงร้ายทำไงไม่ให้ร้ายก็เป็นปัญหาไหมวิธีทำไงไม่ให้ร้ายนั่นแหละปัญหาเวลามันไม่ร้ายมันก็ยังดีอยู่จริงไหมแสดงว่าอะไรรู้ไหมจะดวงร้ายหรือดวงดีชีวิตยังดีได้ดวงดีถ้าไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ดีไม่ดีก็อาจจะเสียด้วยจริงไหมก็กลายเป็นร้ายได้ไหมดวงร้ายถ้าตั้งรับปรับแก้กับมันได้ดีอาจจะไม่เกิดร้ายเมื่อไม่เกิดร้ายอาจจะได้ดีได้ไหมแสดงว่าหลายคนในช่วงชีวิตที่ร้ายก็ยังได้ดีแต่บางคนช่วงชีวิตที่ดีแม่งกลับร้ายแสดงว่าเห็นไหมดวงไม่ได้แม่นอย่าเชื่อว่าดวงแม่นถ้าพี่เชื่อว่าดวงแม่นเมื่อไหร่พี่จะปรับแก้ชะตาชีวิตไม่ได้เลยแล้วเมื่อเราดูดวงแล้วว่ามันจะเกิดเป็นยังไงกับชีวิตอ่ะแล้วเราปรับแก้ไม่ได้จะดูดวงไปทำเชี่ยอะไรจริงไหมใช่ไหมถ้าเราดูดวงแล้วเราไม่สามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตได้แล้วเราจะดูดวงไปทำไมแค่นั้นจริงๆแสดงว่าดวงไม่ได้แม่นทั้งหมดแต่สิ่งที่แม่นทั้งหมดคือตัวเราแม่นที่จะให้มันสำเร็จได้ยังไงครับเข้าใจเหตุผลยังมันหมายความว่าอะไรรู้ไหมดวงดีถ้าไม่เตรียมความพร้อมก็ไม่ได้ดีจริงดวงร้ายถ้าเตรียมความพร้อมก็ไม่ได้ร้ายจริงแสดงว่าสติเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ทำให้ชีวิตมีความสุขและความสำเร็จสติเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราผ่านพ้นทุกอุปสรรคและปัญหาแต่ขาดสติหน่อยเดียวประตูนรกก็จะเปิดรับนั่นคือความเป็นจริงดังนั้นการทายดวงกับโชคการเรียนดวงกับโชคฟังไว้นะครับทุกคนต้องเกิดสภาวะให้ลูกค้ามันเหมือนคำนำเข้าใจไหมเกิดรู้สึกว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเตือนว่าทำอะไรอย่าประมาทอย่าขาดสติเกิดแค่นี้สภาวะเข้าใจไหมทำอะไรอย่าขาดสติเรื่องไหมครับผมก็เลยไหมแล้วก็ทายไปสิในเรื่องการงานการเงินของคุณถ้าคิดทำอะไรต่างๆมีหรือมีการต่อสู้แข่งขันเราไม่ได้เตรียมความพร้อมหรือไม่ได้มีทักษะความรู้ความสามารถได้เพียงพอเตรียมการบ้านทำการบ้านหาทักษะความรู้ความสามารถก่อนไหมอย่าไว้ใจใครง่ายๆเพราะแต่ละคนที่เข้ามาหวังประโยชน์และซ่อนเล่กันมาเนี่ยเข้าใจไหมครับมุมมองเราจะมองได้อย่างละเอียดแล้วก็ลึกยิ่งขึ้นดังนั้นการทายดวงไม่ได้ยากแต่ที่มันยากคือพี่ไม่ได้จัดระบบกับมันว่าพี่รู้ไหมถ้าเราโยนสภาวะขึ้นมาให้เห็นก่อนลูกค้าก็จะซึมกับมันว่าอย่าโลภอย่าประมาทอย่าขาดสติเวลาต่อเรื่องงานเป็นไงบ้างง่ายไหมความรักง่ายไหมการเงินง่ายไหมสุขภาพง่ายไหมมันง่ายแสดงว่าถ้าการเรียนไพ่นะครับถ้าเราเข้าใจเมนไอเดียของภาพหรือมินนิ่งหลักความหมายหลักของมันได้ที่เหลืออารมณ์วันนั้นพี่จะอ่านจากตรงไหนก็แล้วแต่ให้มันอยู่ในเส้นทางของมันที่มันเป็นความหมายที่เราได้โยนไว้มันเป็นอะไรที่มันทายได้ง่ายมากเลยนะแล้วรู้ไหมอีกเทคนิคหนึ่งการผัดประธานคนเนี้ยขี้โกงได้เปรียบคนนี้ซื่อไม่มีความพร้อมพ่ายแพ้ดังนั้นถ้าคนที่เขาบอกว่ามีเพื่อนชวนไปลงทุนเป็นยังไงบ้างเราต้องอ่านเป็นคนนี้จริงไหมแต่ถ้าอีกคนหนึ่งมาดูดวงว่าผมจะไปชวนเพื่อนมาร่วมลงทุนด้วยเราต้องอ่านเป็นคนนี้จริงไหมเราความหมายหน้าไพ่คือความโลภความประมาทความผิดพลาดล้มเหลวจริงไหมมันเป็นของคนคนนี้เพราะคนคนนี้เป็นผู้ใช้ดังนั้นถ้าคนมาดูดวงถ้าผมจะชวนเพื่อนมาลงทุนเพิ่มอาจารย์คิดว่าเป็นยังไงบ้างเขาค่อนข้างมีเงินใช่ไหมแล้วคุณก็เตรียมความพร้อมคุณก็ถนัดทางด้านนี้อยู่แล้วใช่ไหมดีไม่ดีนะถ้าให้ผมทายนะเขาอาจจะลงเงินคุณอาจจะลงแรงเป็นไปได้ไหม
คือคนฉลาดนะครับจะไม่เปลืองตัว คนฉลาดจะหลอกล่อคนมีเงิน เอามาเป็นอะไรนายทุนออกทุนหรือทำอะไรให้เปิดโอกาสตัวเองจริงไหมนั่นแหละคือความจริง ดังนั้นถึงได้บอกไงว่า เราต้องผัดสภาวะ พี่รู้ไหมถ้าพี่หัดผัดสภาวะอย่างนี้ได้ พี่จะให้คำแนะนำลูกค้าได้ละเอียดขึ้นมากเลยนะเพราะคนคนนี้ก็มีสภาวะของเขาจริงไหมมุมมองเล่ห์เหลี่ยมที่ควรเตือน แต่คนคนนี้ก็บ่งบอกถึงว่าเขาก็มีความเตรียมพร้อมความเชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูง ความชำนาญเฉพาะของตัวเองได้สูง พวกนี้อ่านได้ไหมอ่านได้ ถ้าเขาบอกว่ามาดูว่าตอนนี้ที่คิดว่าธุรกิจของตัวผมเป็นยังไงบ้างมีคนพอดีสังเกตตอนเนี้ยพี่คิดว่าธุรกิจที่ผมทำอยู่เป็นยังไงบ้างแล้วคุณทำอะไรล่ะแล้วเป็นยังไงบ้างมันก็เรื่อยๆมันก็เรื่อยๆพอรู้ไหมว่าตำแหน่งของพวกเขาอยู่นี่ล่ะแปลว่าคุณไม่รู้ร้อนรู้หนาวที่จะปรับแก้หรือมีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงหรือมีวิธีคิดหรือทำอะไรเลยแต่คุณกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมคุณบางครั้งแล้วเป็นยังไงวะมันก็เป็นอย่างนี้มานานยังก็3-4 ปีแล้วมันก็เรื่อยๆอยู่นะพี่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมันก็ทำไปเรื่อยๆนิ่งตั้งอยู่มันแปลว่าอะไรรู้ไหมเขาก็แปลว่านิ่งนอนใจเห็นไหมบางครั้งบางปัญหาลูกค้าตัวเขาก็ต้องมาอยู่แถวนี้แทนเพราะถ้าเขาไฟต์กับมันต้องเห็นผลได้เสียต้องอยู่ตรงนี้จริงไหมแต่เขาปล่อยมัน3 ปีมันก็เรื่อยๆผมก็ไม่ได้อะไรนะผมก็ตามนั้นแสดงว่าสภาวะจริงเขาเป็นคนที่ดูกระแสแต่ไม่ได้มายินดียินร้ายกับกระแสที่เกิดจริงไหมไม่เคลื่อนไหวนึกภาพออกไหมเตือนเขาสิสถานการณ์อย่างนี้นะมันเป็นการรู้สึกว่าในธุรกิจของคุณน่าจะชิงเหลี่ยมชิงกระแสกันมากคุณควรจะเป็นผู้พลิกแพลงกระแสแล้วกำหนดกระแสได้เพราะอะไรไหมคุณเป็นเจ้าใหญ่หรือคุณอยู่วงการนี้มานานอย่าแค่นิ่งเฉยให้ขึ้นลูกหลังมากบขึ้นลูกหน้าเลยนะอย่านิ่งนอนใจเลยอะไรเป็นจังหวะอะไรกอบโกยได้อะไรสรรสร้างได้ด้วยจุดยืนตัวเองที่เข้มแข็งฐานลูกค้าก็มียอดลูกค้าซัพพลายเออร์ต่างๆก็มีอยู่ในมือเยอะผมว่าถึงเวลาที่ควรจะไฟท์แล้วนะแต่ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าโลภอย่าขาดสติคิดระวางแผนให้ดีก่อนถึงพี่จะมีประสบการณ์แค่ไหนอย่าหลงตัวเองเก่งนะพี่เดี๋ยวมันจะมาทำผิดพลาดได้ง่ายแต่จะทำอะไรก็แล้วแต่พี่เชื่อผมนะจงเอาความโลภไปหลอกล่อคนแล้วพี่จะได้เหยื่อพี่เหยื่อไหมตอนแรกเขาอยู่นี่ใช่ไหมลุกขึ้นมานั่งนี่พี่มาใช้ชั้นเชิงหาเหยื่อดีกว่าเข้าใจยังเห็นไหมมันแปลว่าถ้าเรามองอย่างที่ปรึกษาเราดิ้นความหมายได้หมดเลยแล้วเราปรับโยงชีวิตจริงให้เอามาพูดมาแนะนำมาใช้ได้อย่างจริงๆด้วยนะแค่ใบเดียวก็เปิดมุมมองพี่ได้เยอะนะต้องบอกไว้ก่อนกำลังจะบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่จำไว้เลยนะทุกครั้งที่ทายดวงเกิดสภาวะไพ่ทายเรื่องราวในตามคำถามและความเป็นไปที่ลูกค้านั่นสุดท้ายถ้ามันเป็นโอกาสดีแนะนำด้วยว่าทำยังไงให้ได้ดีถ้ามันเป็นจังหวะที่ร้ายทำยังไงไม่ให้ร้ายแสดงว่าพี่ต้องปรับสุขเขาด้วยเข้าใจยังแสดงว่าตอบเนี้ยเวลาพี่โชคเรียกถามพี่ต้องตอบโชคออกมาทั้งสามรูปประโยคนี้ในทุกคำพูดเดียวกันและต่อไปนี้เวลาออกคำพูดอย่าเป็นออกคำพูดอธิบาย